มีลูกค้าในคอมเมนต์นะครับทักแชทมาถามผมว่าตัวปลาใบไผ่นะได้เยอะขนาดไหนแบบ500 กรัมนะครับเดี๋ยวเขาเอามาเทให้ดูนะครับนี่เลยเนี่ยปลาไผ่นะบอกเลยว่าตัวของเขานะเป็นปลาที่แบบมีความบางและแบบเบามากนะครับลูกค้านะเพราะฉะนั้นมันได้เยอะมากเลยนะครับโอ้โหจะหกไหม อ่ะอันนี้ก่อนเดี๋ยวลูกค้าแค่นี้ก็เยอะแล้วนะยังเดือดในนี้อีกนะครับเดี๋ยวเอามาโชว์นี้ให้ดูนะครับตัวนี้นะยังไม่ถึง500 กรัมเลยลูกค้าบอกเลยโอ้โหแบบคุ้มมากๆนะปกติเอาไปทอดทานนะครับลูกค้าเนี่ยเขาทอดเนี่ยเขาหยิบแค่นี้ลูกค้าหยิบแบบไม่เยอะเลยนะเอาไปทอดทานแล้วคือทอดท้ายหลายมือมากนะครับเอาไปทานนะพี่เนาะกับส้มตำกับข้าวเหนียวนะพี่นะบอกเลยว่าอร่อยมากเลยเผื่อที่สนใจอยากรับสินค้านะตัวของปลายไผ่เอาไปทานนะครับกดสั่งซื้อได้เลยพี่ครับราคาดีมากด้วยนะครับแนะนำนะครับนี่เลย